ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปักฮีชันแนวกับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Love of สีลม EP 6ครับเห็นไหมอีพีนี้เรามาเร็วนะออนปุ๊บเราทำปั๊บจริงแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดไปคุยกันต้องขอบพระคุณทุกคนก่อนสำหรับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงโอนได้เลยหรือจะเป็นการ Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ทั้งหมดนะครับก็ต้องฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมันนะเอาการจริงๆนะจ๊ะการกลับมาของพวกเรามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสียงตอบรับที่น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยเวลาลงคลิปอะไรไปเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีการมาพูดมาคุยกลับมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกชื่นใจครับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบบโอนเงินนี้เพื่อการสนับสนุนหรือการเข้ามาพูดมาคุยกันในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยคอมเมนต์ใต้คลิปอะไรเงี้ยหรือคอมเมนต์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยยาวน่ารักมาก จริงคอมเมนต์ยาวมากแล้วทุกคอมเมนต์น่ะมันทำให้เรารู้สึกเนอะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าในการที่เรานั่งดูซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็มีประเด็นอะไรมาพูดมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลยอ่ะเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยเรามีเพื่อนใหม่ด้วยแล้วหรือแม้กระทั่งเพื่อนเก่าเรามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีขึ้นนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันเนอะอยากให้แบบว่าพื้นที่ตรงนี้มันรักษาเรื่องราวแบบนี้ไว้นานๆจังเลยอะทุกคนทำไงดีอะทำอย่างนี้คนบอกว่าพี่ก็ขยันทำไปสิคะพี่ก็ทำช่องนานๆสิคะแรงมากหนูก็ต้องสนับสนุนฉันด้วยให้ทำช่องเดียวก็ไม่ได้เธอก็ต้องสนับสนุนฉันด้วยแต่ก็อย่างที่มีมานั่นแหละแค่อย่างสนุกสนแบบนี้ก็ดีแล้วน่ารักมากๆขอบคุณนะครับเอาละจ้ามา VTV เขาทำคอนเทนต์นี้มาขนาดนี้แล้วเรามามอยกันไหมว่าหนึ่งได้เมื่อกี้คือแบบสักครู่ที่เราดูไปเป็นยังไงเหมือนนั่งแบบดูเขารักกันอ่ะใช่ดูคนเขาดูด้วยความอิจฉาและสยาเดี๋ยวไปดูในรีแอคแล้วกันนะทุกคนจะรู้ว่าคนที่ดูอิจฉาสุดคือใครปากสระอีไม่พอแบบเด้ก็แล้วฉันเป็นคน appreciate กับความรักของเขาฉันเป็นคนริษยาอย่างเปิดเผยฉันออกตัวแรงมากออกตัวแรงเอาล่ะใครจะพูดก่อนสำหรับคลิปนี้ใครจะพูดก่อนใครก่อนได้เลยกันนะเอานี่พูดก่อนหนึ่งเรื่องแล้วก็ขอพูดแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอฟังทุกคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็มาพูดกันต่อเพราะว่าคิดว่าเมื่อกี้มันมีความคิดในหัวขึ้นมาเราก็จะพูดเรื่องนี้แล้วก็ลืมไปก็ในระหว่างที่ฟังคนอื่นแล้วอาจจะจำมาขึ้นมาได้นะครับปอบขึ้นมาส่วนตัวพี่เอาเรื่องนี้ก่อนนะเอาเรื่องLove at First Sight Love at First Sight เรื่องนี้น่าพูดมันเป็นประเด็นหนึ่งแต่ไม่ให้หมายความว่าเป็น Love at First Sight ที่นอกคลิปใช่ไหมไม่ใช่ออฟซีนใช่ไหมที่เราพูดอันนั้นไม่น่าใช่โอเคประเด็นคืออย่างนี้พี่รู้สึกว่าการที่คือจริงๆแล้วว่าตอนที่มันคือพี่มาเพิ่งสังเกตเห็นแหละว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยวันเนอะแล้วตอนนั้นน่ะเขาชนกันแล้วหูฟังเขาหล่นคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเรื่องราวแบบเนี้ยเอาเป็นการเปรียบเทียบกันเนาะพูดเชิงเปรียบเทียบที่ภาพที่พี่รู้สึกและมองเห็นคืออย่างนี้พี่รู้สึกว่าการที่คนหนึ่งเขากำลังอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาอยู่อ่ะเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนาะเนี่ยโอ้โหเฮดเซตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับอุปกรณ์ดำรงชีวิตปัจจัยสี่แล้วดำรงชีวิตเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยปัจจัยสี่แค่ไหนก็ปัจจัยสี่เพราะว่าตึงก็เพื่อปัจจัยสี่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีโทรศัพท์อาจจะมีหูฟังอาจจะมีรถเนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นแค่ปัจจัยสี่พอรวบตึงมาแล้วคือมันเป็นความจำเป็นน่ะที่รู้สึกนะมันเป็นความจำเป็นน่ะแล้วก็มันทำให้เขาดำรงอยู่กับตัวเขาเองอยู่ในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วการเผอิญโชคชะตาที่มันแบบว่าทำให้ตัวละครสองตัวเนี้ยมาเจอกันได้เนี่ยแล้วหูฟังมันหลุดเข้าใจพี่ไหมคือการที่แบบว่ามันเหมือนแบบพูดตายแล้วมันไม่แปลกนะกับการที่มันเหมือนกับหูฟังหลุดแล้วมันเป็นการ introduce กันระหว่างแบบโลกสองใบอ่ะแล้วคนนี้กำลังเข้าไปเจอหรือเหมือนกับคน
สมมุตินะมันเหมือนกันอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็มองสิ่งตรงหน้าคือมันเหมือนการหลุดออกมาจากโลกส่วนตัวในชั่วขณะแล้วมาพบมาเจอกับถ้าเป็นคนที่เขาสมหวังเนี่ยมันก็คือต้องเป็นเดสตินีเนาะบางคนมาแล้วมาคนมาพบมาเจอกับหัวใจมาพบมาเจอกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงได้ขนาดเนี้ยพี่เชื่อว่าในขณะนั้นน่ะถ้าคนมันเป็นเลิฟแอทเฟิร์สไซต์จริงๆอ่ะโอ้โหมันมวลไปหมดนะ มันมวลแบบมวลไปหมดอะจริงๆแล้วมันโหมมันทำหนูให้หนูเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะพี่ปอนจริงปะไหนเล่าก่อนด็อกเตอใช่ร์ไหนลองหนูเล่าสิ หนูเห็นหลายคนเลยแต่เขาไม่ชอบหนูท่านเอง Love at first sight แต่ว่ามันเป็นฟัน one side นะ Love at one side ถูกป่ะโอเคถูกต้องหนูเห็นหลายคนเลยอะแต่เขาไม่ชอบหนูท่านเอง เป็นไม่แต่รักเราจริงทางเดียวจริงที่เห็นจริงๆแล้วอืมโอ้โหไม่แต่ว่า Love at first sight มันไม่หมายความว่ามันเกิดได้แค่ครั้งเดียวนะนึกออกมาเพราะว่าความรักมันไม่หมายความว่าฉันรักเธอแล้วต้อง แต่พอเลิกกันแล้วปุ๊บไปเจออีกคนหนึ่งเราไม่ first sight ไม่ได้ไม่ใช่นะเพราะมันเป็น love at first sight นะไม่ใช่แบบ love at first time ถูกไหมอืม เอมันเป็นเรื่องราวที่มันสามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งแต่ทางนี้เนาะทางนี้นะรอเลิฟ last time แล้วจ้ะ อืม ไม่ใช่ รักด่วน ไม่ใช่ คำว่าสุด next ท้าย life เหรอ ไม่ใช่ next life อ๋ออาจจะเป็น next life จ้าอย่างน้อยก็ขอให้ได้หัวใจได้ยืดให้ได้เต้นรำบ้างอืมเอนึกออกไหมอเพราะพอมันเจออืมเรื่องราวแบบเนี้ยมันพี่รู้สึกนะว่ามันเป็นแบบว่าพี่เข้าใจแหละว่าทำไมมายมันถึงทุ่มเทขนาดนั้น อืมอืมเพราะว่าเพราะว่ามันอย่างที่เขาบอกเนาะมันเป็นเลิฟแอ t เฟิร์สไซต์เลยอะแล้วน่าจะเป็นคนแรกด้วยไม่ใช่คนแบบเลิฟแอ t เฟิร์สไซต์มาหลายคนแล้วอะมันถึงแบบมีความรู้สึกได้ขนาดนี้เลยอย่างเงี้ยมันมีมันมีเรื่องราวที่คนคนนี้ควรชื่อมายแหละควรชื่อมายจริงอืมอืมๆเขาซอฟต์มากเขาจิตใจดีมากเนกอะปะคือแบบทำไมเจอคนแบบคืออันนี้มันคือพระรองเกาหลีที่ถูกต้อง ใช่ดีแสนโอ้ดีแต่ก็พระรองเกาไม่เคยรักพระรองเกาหลีที่ถูกต้องคือสเปคทุกอย่างรออืลูมกโอ้ยอืมนิสัยดีมีเวลาให้ไม่ด่าเข้าใจทุกสิ่ง เออเออยอมเธอทุกอย่าง ใช่ แต่เธอไม่เอา ไม่โดนอืมไม่โดนช้อยงงไม่โดนหัวชูดจ้าเอองงหัวไหมคือแบบผมมันแบบสงสารนะสงสารนะแต่มันทำให้รู้สึกได้เลยจริงๆว่าแบบว่านี่แหละนี่แหละคนนี่แหละคนบางทีมันเรามาในเวลาที่มันไม่ใช่ของเขาอะ แล้วมันเป็นแบบนี้เสมอจริงๆจริงแต่ถ้าๆกับไม่เคยใช่เลยล่ะอือ้าวมออฟต้องถามจอข้างนั่นสิอืมอันนี้ไม่ใช่ว่าเวลาที่ไม่ใช่แล้วเขาเจอกันก่อนใช่ไหมเพียงแต่ว่าใช่มันอะไรอะความดีอะมันไม่ใช่ความรักอะพี่ออยพี่ชอตบอกแล้วไงความดีไม่ใช่ความรักแรคนดีไม่ใช่งทุกคนที่เป็นคนดีจะมีความรักได้ถูกนี่เนี่ยนี่คือเหอืม ตุผลองั้นเราก็ย่างหนึ่ง เป็นคนดีนะสิ ไม่แต่ว่าไม่ เราเป็นคนไม่ได้หชั่มายความว ว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนดีแล้วจะไม่ได้ตอบแทนในคอ๋อวามรักเออเขาหมายความอืว่ามความดีกับความรักความรักไม่เหมืไม่อนไม่กัใช่เรื่องนใช่เหมือนมันกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องเดียวกันถ้าอย่างนั้นอืมกูเลวแล้วกูจะมีรักไม่ใช่ค่ะไม่อืมใช่ไม่ใช่นะคะอยากเร็วกว่านี้ เออเออ ได้พี่ เดี๋ยวลูกภูมิลึกกว่านี้ไม่มีนะลูกนะ แรงมากพูดลึกกว่านี้ไม่มีด้วยเหรอโอเคเออ ไม่เป็นไรยังไงก็รอพระมาลัย ลึกกว่านี้ไม่มีแล้วลูกอย่าไปไกลกว่านี้อีกเลยลูกมันไม่มีแล้ว รอนี่ไงรอพระศรีอานเปิดโลกอ่ะจะเป็นหยุดทรมานชั่วคราวได้อยู่โอเคต่อไปคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังเลยกับความรู้สึกนี้ของตัวละครที่เขาจริงใจพูดอ่ะ อืมเขาจริงอืมใจพูดคือเขาคาดหวังจริงๆเนอะว่าเขาจะได้รับรักตอบเพราะว่าทุกอย่างสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้อ่ะมันเป็นเรื่องราวอืดีๆมจังเลยอืมคือคือเขามีฐานะเขามีเวลาเขามีความเข้าใจเขาพร้อมสนับสนุนในทุกทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วอืมการรวบรวมความกล้าในการพูดแบบเนี้ยมันโหดมากนะ อืมเอาตรงๆนะแล้วแต่ว่าพี่ต้องบอกมายอย่างหนึ่งนะว่า มายโชคดีมาก
ที่มายเจอโฮสต์อย่างวายุ เพราะถ้ามายไปเจอโฮสต์อย่างคนอื่นเขาอาจจะรับมายเป็นอีกหนึ่งโลกก็ได้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิด เพราะว่ามายมาสารภาพต่อรัก ตัวเอง ใช่ไม่ใช่แต่โลกเนี้ย คู่ขนานนะมัลติเวิร์สจ้ะถูกเพราะว่าอันเนี้ยพี่อืมรู้สึกว่าในขณะเดียวกันที่มายตัดสินใจจริงใจต่อหัวใจตัวเองมายก็โชคดีมากที่มายตัดสินใจได้อย่างถูกต้องกับคนที่จริงใจจริงๆไม่อย่างนั้นนะมายจะถูกหลอกแบบโอ้โหแบบน่าสงสารจริงๆอ่ะแบบถูกหลอกแบบน่าสงสารมายอาจจะหมดตัวไปเลยก็ได้มายรวยแบบว่าอืมมีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองบ่อน้ำมันก็มีวันหมดนะตรงอืม ๆอันนี้เรื่องหนึ่งถ้าเจอกับโฮสต์อ่ะอันนี้จริงๆ แต่ก็ไม่แน่นะมาแบบสไตล์แบบเกาหลีแล้วเขาอาจจะสูตรแบบอิทธิวอนคลาสที่ส่งพักโบกอมมาตอนจบก็ได้เออก็ไม่มาแน่ ยอาจจะเจอพักโบกอมตอนจบก็ได้นะอ๋อนะแต่ช่องข้างๆนั้นพักไปก่อนเลยนะ จ้า ของยกพี่ประเด็นเว้น เรื่องแบบว่าเลิฟแอทเฟิร์สไซก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าสมมติจำอีกประเด็นหนึ่งได้เดี๋ยวจะพูดถึงโอเคใครต่อดีมาป๊อปต่อเรื่องต่อเลิฟมาแอทเฟิร์สไซเหมือนกันใช่ไหมมาพี่ป๊อปน่าจะคุยโดยรพี่วมปอนพูดแล้วนะผมว่าได้ครบละปอคิดอืว่ามประเด็นที่อยากพูดก็ประมาณนี้แหละคือมันมันเหมือนถูกสร้างมาให้แบบว่าไม่มีจริงหรอกในโลกนี้โอ้โหใครจะมาสายเปย์พร้อมขนาดนี้ทำไมมีจริงมีอืมมีมีจริงฉันพูดเธคนอเราบางทีแบบมีทุกอย่างแต่ไม่มีอย่างเดียวก็คือความรักฉันไม่ได้มีฉันไม่ได้มีคนคนนี้ อืม อืก็จมริงอืมก็จริงมันบางทีเรื่องพวกเนี้ยมันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาแล้วมันไม่ถูกวัยด้วยนะถูกคือในวัยอืมของวัยบางวัยอ่ะก็อาจจะไม่ได้ต้องการคนพร้อมขนาดนี้จริงอาจจะอยากได้ความอืท้ามทายอาจจะอยากได้ความเข้าใจอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นมุมมองที่เหมือนมุมมองทั่วๆไปที่เหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วลองคิดดีๆสิว่ามองคนรอบๆตัวเราสิก็มีเรื่องราวอย่างนี้ให้เราเห็นจริงๆในชีวิตน่ะอืมแล้วมันน่าเสียดาย แต่ตรงเราก็ที่ทำได้อืมจริงส่วนอันที่ป๊อบอยากพูดจริงๆก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องของความในที่ปอนเรื่องของเรียกว่าความผูกพันและการความสัมพันธ์อืมก็ขาดคู่นี้ไม่ได้ค่ะคู่หนา โรซี่ของดิฉันอ่ค่ะาดิน่าฉันมีความรักลูกสานั่งได้สสุขกับวยมาประเด็นนี้กอืมไม่แต่คือชอบโรสที่เขาวางคาแรคเตอร์ให้แอคให้เล่นแบบนี้ให้มีความเป็นเพื่อนสาวจริตแรงไปเลย อืมแม้อืมเปิดตัวเนี่ยถือแก้ววายอย่างนี้ดูท่านั่งบนนั่งบาร์นี้แต่ที่ชอบไปกว่านั้นคือคาแรคเตอร์ของตัวผู้กองเวลาอยู่กับเพื่อนโรสคนนี้เปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนเอออืมเปลี่ยนคือมากเพื่อนที่มันเรียกว่าคนเดียวในโลกอ่ะที่เป็นเข้าใจตัวของตัวเองได้จอืมริงๆอ่ะ อืมเออช็อตเป็นช็อตแบบเมาส์เป็นเมาส์แล้วมันไม่ใช่แค่ซีนนี้ตั้งแต่อีพีก่อนๆแล้วเลเวลมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรู้อืมสึกว่าแบบเรื่องเนี้ยความเขาเรียกอะไรอะการสร้างสายสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอะทำได้ดีทั้งสองอืมฝ่ายด้วยนะคือตัวไทยกับตัววายุอายุเองอะวายุอุ๊ยตายอืมฉันจำชื่อได้ตลอดรักฝังมาก เก่งมากโดน่า แต่คนที่ลืมมาคือพี่ตอนเนี้ย คือชอบเวลาเขาคือเอาง่ายๆว่าเส้นเรื่องอ่ะเส้นหลักมันคือปกติแหละมันต้องเป็นตัวเมนเนาะครูอืมครูผาครูนางอ่ะเรียกงี้แล้วกัน นาย เรียกว่าอ่ะเป็นคู่หลักแต่ในอืมความเป็นคู่หลักอะความสัมพันธ์อื่นๆที่รอไปด้วยกันน่ะถ้ามันด้อยปุ๊บอะเรื่องมันจะต้องถูกดึงค่อยๆลากค่อยๆลากกันไปแต่เนี้ยมันเสริมกันขึ้นไปมันทำให้สนุกไงทำถูกให้เรารู้สึกอืมแบบอย่างที่ปอนพูดอะอุ้ยเหมือนพาเราไปเล่นรถไฟเหาะแต่อีพีเนี้ยมันเป็นแบบทั้งพาไปเล่นม้าหมุนไวกิ้งเหวียงแบบอุ้ยกระเด้งบึ๋งแล้วก็รถไฟเหาะตีลังกา แบบมันไปครบแบบแม้กระทั่งแบบเดินเล่นในสวนสนุกธรรมดากินขนมในเพิ่งสวนสนุช้าดีกอะไรอย่างเงี้ยอ่าเออมาครบรสสำหรับ EP นี้ด้วยความที่มันไม่ใช่ว่าจะมาทำแล้วดีใน EP นี้ได้อันนี้คือต้องผูกเรื่องมาก่อนฉะนั้นบทแต่ละอันน่ะมันไม่ใช่ว่า
EP นี้ฉันทำแค่นี้แล้วจบมันต้องผูกปมมาตั้งแต่แรกแล้วก็ส่งต่อไปอย่างเงี้ยปอคิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนเขาทำได้ดีอืมมูดรวมถึงตัวละครอื่นๆด้วยนะในการแทรกสิงโตเข้ามาในโมเมนต์ที่แบบผูกสัมพันธ์ยังคิดอยู่งอนแล้วเอาอะไรมาง้อมีสร้อยคล้องใจอืมอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่ตัวละครอื่นๆเช่นเจฟเฟอร์อย่างเงี้ยปากร้ายก็จริงแต่จริงๆแล้วเป็นห่วงนะ อืมปากจะบอกว่าเป็นห่วงแบบโอ๊ยยอดมันตกอันนี้เป็นแฟกต์แต่จริงๆแล้วห่วงว่าจะโดนทิ้งโดนไม่มีความจริงใจเพราะว่าดูจากเจฟเฟรย์แล้วน่าจะน่าจะมีโชคโชน อดีต น่าจะอย่างนั้นจะมีอดีโชคโชตใช่นทีเดียวเออแล้วแบบเซนส์ออฟฮิวเมอร์ของคุณเป๊ปอะแบบชอบมากนะอืมลึ่งมันอืทะลึ่งตึมงตังแต่มันไม่ลามกอนาจารอ่าถูกใช่ปัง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 แค่เนี้ย ตลกมันตลกอืมแต่ว่ามันนิดนึงแล้วมันทำให้เราจินตนาการอืมต่อแล้วมันขำเป็นเคนที่ล็กทะลึ่งแล้วมีๆแบบมีรสนิยมอ่ะมีเอคลาสมีอระดับมีเทอืมสในเรื่องของพวกเนี้ยหยอดอืมได้ถูกจังหวะแล้วหยอดพอดีพอดีแล้วความครีเอทีฟมีอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยคิดว่าคือคุณโรสกับน้องเป๊ปเหมือนกันอ่ะอ่าใช่ตรงใช่ค่ะๆคือตรใช่งๆอันนี้จเลยริงๆคือใช่เลยอืมแล้วแบบลูกสาวพี่น้องโรสอะนะเนี่ยเออกับคุณเป๊ปจริงน้องเป๊ปจริงอาจจะคือแบบนำคาแรคเตอร์นั้นเดียวกันมาหรือเปล่าคืออืโตมาม กับพี่กระเทยอืม แล้วก็อารมณ์แบบตายในวงเล่า อืคือมคือเป็นสาวที่สามารถนอนตายในวงเล่าได้โดยที่แบบแล้วตื่นขึ้นมากินอีกทีนะปลอดตาภัยย เลย อย่างเงี้ยเพราะว่าคือรอบข้างคือบุคคลที่ปลอดภัยทุกคนอะไรเงี้ยอ่แล้วก็าสามารถดวลเล่ากับผู้ชายแท้ได้อย่างแบบไม่ยี่หระอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบประมาณเนี้ยคือดูแล้วมีความสุขมันดูแล้วมันดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยมุกของคนเหล่าเนี้ยมันจะออกมาแล้วเหมือนที่ป๊อปกับด็อกเตอร์พูดคือมันทะลึ่งแต่ไม่ลามกอนาจารอืมันมาในอืเส้นแบ่งที่มพอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มีศิลปะนำจริงเสนอได้เป็นซิกเนอย่างดีเจอร์ของคุณเป๊ปเขานะจริงใช่จริงอืใช่มต่อป๊อปต่อจากป๊อปซีนเหรอต่อจากป๊อปซีนหอ่ะป๊อปจะต่อนึ่งที่ชอบป๊อปกันนะอีกซีนหนึ่งที่ชอบไหนๆก็พูดละชอบเรื่องของการ blocking เนอะเราพูดถึงเรื่อง จริ blocking งตั้งแต่ EP อืมก่อนๆซีน EP เนี่ยป๊อบชอบตอนที่อยู่บ้านวายุอืมอืมที่วายุนั่งหน้าสิงโตแล้วสิงโตอืมแล้วก็อืมผู้กองข้ากงหลังองเก่งอือหืออืมนานๆทีเราจะเห็นเรียกว่าในเฟรมหนังละกันเนอะถ้าอืมถ้าบนฉากละครเวที blocking เนี่ยเราจะเห็น เยอะแต่ในการบ่อยบล็อกแบบนี้แบบเนี้ย3 เลเยอร์อย่างเงี้ยโดยการที่เห็นชัดๆอะไม่ได้มีตรงมีตีบแบบว่าต้องชิปต้องโฟกัสอะไรนะดีอะมันให้อารมณ์บางอย่างของการที่พูดไม่ถูกอะการบล็อกตามอากิ้งเนี่ยรมณ์กันตามอารมเออณ์กันเพราะว่าคือตามคนหนึ่งเรารู้ว่าคนหนึ่งอารมณ์มันนำไปแล้วมันอาเรมณ์ร้อนแต่อีกออคนหนึ่งกำลังตามง้อมันเห็นใช่ภาพแล้วมันมีคนตรงกลางที่มันทำให้แบบอีกคนหน้าตัวมันไปเชื่อมไกลใช่ไหมไม่ได้อืมอืมันไปไกลไม่มได้ไอ้คนหลังมันเหมือนมันตามมาโซ่ทันได้ลิงก์กัคนเนี้ยนนะอะไรอย่าอืงเงี้ยมแล้วบวกกับการที่แบบน้องน้องภูมิเล่นเนาะโอ้โหโอ้โหวะ แต่ภูมิก็ไม่เท่าไหร่อัพก็เหมือนกันคืออีพีนี้อัพก็มาโอ้โหมามากโดยเฉพาะไอ้ตรงเฟรมที่ว่ายน้ำแล้วแบบโอ้โหเฟรมว่ายน้ำก็สวยจังโอ้โหตอนนั้นสวยเกิแบ่งมาให้คนนอื่นอืมพูดบ้าง เป็นแม่น้ำสวยเกินสวยทั้งอารมณ์สวยโอ้โหซีนทั้งภาพนั้นที่เดินทิ้งออกมาคือแล้วถึงบอกว่าบล็อกกิ้งเรื่องเนี้ยมันมีทั้งการเอาคนไปนั่งแล้วบล็อกให้มันสวยอยู่แล้วกับใช้เฟรมกล้องนำสายตากับอืมการที่เอาคนนำสายตาเดินออกจากเฟรมออกมาแล้วทิ้งกล้องไว้จับไอ้คนอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยออืมย่างเฟรมตรงฉากว่ายน้ำอย่างเงี้ยโอ้โหตัดเดินฟับออกมาแล้วแบบคือตั้งเฟรมไว้แล้วว่าจะต้องอยู่ในกรอบแล้วนั่งมุมนี้แบบเหงาแล้วมุมนี้ดำๆนิดนึงคือจบ ไม่ต้องพูดเลยเดินออกมาจากเฟรมปุ๊บแล้วจับภาพปุงนั่งโอ้โหโมเมนต์คือมันไม่ใช่แค่ว่าเสียใจแค่ตอนนี้แต่มันคืออดีตที่ผ่านมาทั้งหมดที่เขามันเป็นปมในใจอ่ะอืมอืมแล้วมันเจ็บตรงที่แบบว่าเป็นการลากเฟรมโดยที่แบบตัวละครจากอยู่ด้วยกันน่ะแล้วเขาเดินออกไปจากโลกของเขาใช่โลกของเราอันนี้แหซึ่งจริงละที่แบบอืมจริงการลีฟไอ้เรื่องของเนี่ยมันลากกวนนะ
โลกเรามันมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในสระน้ำแล้วคนหนึงอ ถู ยู่บ ก นบก อ่า ถู บนบ ก ก อืม คนหนึงอยู่ในน้ำแล้วพอตอนขึ้นจากน้ำหันหลัง อืม มันมีบล็อกกิ้งอะไรบางอย่างที่มันส่งกับอารมณ์ของซีนเขาเรียก นั้น ว่า blocking lady pilot จะมีนางรื่นนางรวยหรือสนุกบกสนุกน้ำเข้า จริ ใจ ง ไหม จริงจริง อื จริง ม จริงจริงมีนางรื่นนา เอง รวยจริง อ เพราะว่าคือมันมี ใช่ ชั้นเชิงอ่ะ เพราะว่าเขาจริงแล้วอ่ะเขาถ้าถ่ายหันหน้าพูดคุยตลอดเหมือนแบบว่าอยากให้แมสเสจของแบบอยากได้ภาพหน้าของ หน้า น้ ตรง องๆอะไรอย่างเงี้ย อื มัน ม ก็จะดูแบบว่าดูลิเกเนอะเป็นวิธีการนำเสนอแบบลิเกอ่ะคือมันจะแบบแบนอะไรอย่างงี้ไปเลยอ่ะแต่นี่มันแบบโอ้โหมิติที่เอามาเล่นแองเกิลที่เอามาแบบ มันไม่ใช่ มันเป็นแองเกิลปกติในชีวิตประจำวันที่เรามักจะไม่ถูกมองเห็น เพราะว่ามันเป็นการเข้าไปพูดไปคุยกันกับคนจริง ๆ นึกอ อื อก ม ไหมแต่ว่าเขาเล่าเรื่องแบบโพสเจอร์ดีแองเกิลของบอดี้ของน้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติ แต่เลือกว่าจะถ่ายแล้วเอามุมไหนออกมาอย่างเงี้ยโอ้ยมันเลิศอะ คือเล่นกับคืออะไรที่มันติดบางทีมันคือไม่ใช่เล่นติดเพราะอะไรโลเคชันตรงนั้นน่ะมันไม่กว้าง ถู แอก เรียมันแบบค่อนข้างจะแค ถู บ ก และลึกใช่ปะแต่เขาใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ย คือเหมือนกับพลิกไอ้เรื่องที่มันแบบมันดูจะทำ มั อะ น ไรไม่ได้เยอะอะกลายเป็นแบบ ดูเหมือนโลเคชั่นเป็นข้อจำกัด แต่ เอ เขาทำ อแต่เอากลายเป็นว่าโลเคชันกลายเป็นจุดเด่นขึ้นมา อ่า ถูก โดยการที่ ถูก ใช้คนแค่เดินเข้าเดินออกพลิกแค่เนี้ย จริง กลายเป็นแบบโอ้โหจบ ว่าย เลย น้ำออกไปแล้วเดินออกไป เนาะ อะไรอย่างเงี้ย มั มัน น น่ากลัวนะ โลกที่แคบแต่มีแค่เราสองคนเนี่ยมันใหญ่มากนะ อืม ถูกปะ อืม โลกแคบมากนะ มีเราแค่สองคนนี่มันคอมพลีทแล้วใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนใดคนหนึ่งมันเดินออกไปจากฉากจากซีนแล้วแบบหันมองในเฟรมนั้น แล้วทิ้งเฟรมนะโอ้โห มัน แล้ว ใจ เฟร ส มประ ลาย กอบ เนาะ ขนาด เน นั้น อะ นั่งตัวเล็กตัวน้อยอยู่มุมคือไซส์ของตัว ของบอดี้ของนัก ข แส อง ด ตัวเอง งอ่ะ คือ อื ถ้าเกิด ม ถ่ายเฟรมใกล้ๆเรานั่งเต็มๆก็จะอีกฟิลหนึ่ง จะ นี่ ดู คือ ใหญ่ไปเนาะ แล้ว อัน มัน นี้ นี่ ไม่ ทิ้ คื ง อ ไว้ อืม เนี่ย ทิ้ง ถูก สเปซ leave ไว้นิดนึง behind จริง อืม แล้วมันเป็นตัวละครที่ยังอยู่ใน left กรอบ behind อืม น่ากลัว วิธีการไหนทอดมันสวยจัง สวย เนี่ยพี่ถึงบอกไง accidentally แบบ e headset หล่นอ่ะ พี่ว่าเขาน่าจะคิดนะ มันไม่ใช่น่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นแบบแค่จุดเชื่อมกันเฉยๆเลย แต่วันนี้ ก็ แหละ เดี๋ยว เพ ไป ราะมันเป็น ถาม จุด เขาไงสิ จริงจริง อืม ใช่นะ เรามีนัดนะ อืม โอเค ใช่ไหม ไม่ เดี๋ยว ก็ เขามาแล้วก็ถามเขาใหญ่เลย เรามีนัดว่า เธ จะ อ ไป เธ บุ อ ญ เธอเธอ บุญ เธ ลิ อต้อง บา ดู กันนะ เธอต้องดูให้จบนะ เพราะในระหว่างทางที่ใครกำลังจะพูดเนี่ย ฉันจะมีข่าวดีแจ้งด้วย ต่อไปอา อื จารย์ ม กับพี่ป๊อป ป๊อปแค่ ก็ นี้ก่อน โอเค แค่นี้ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าอีพีนี้ก็ชอบเพราะว่ามันกลมกล่อม อ่า ค ฮะ รบถ้วนทุกอารมณ์ดีอะไรเงี้ยทุกอารมณ์เลยการเล่าเรื่องต่างๆนานาการร้อยเรื่องที่ป๊อปพูดมาแหละว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในอีพีนี้มีการร้อยต่างๆนานาที่เขาไม่ได้ลืมอะนะเขาเก็บมาหมด อย่างตอนที่งอนหรือน้อยใจกันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่มันมาคลี่คลายแล้วปุ๊บเนี่ยที่เขาพูดกับตัวเองที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆตัวของวายุเองจริงๆก็เข้าใจได้นะเนลว่าทำไมครอบครัวมันเป็นประเด็นหนึ่งอะที่ทำให้การเปิดเผยเรื่องความรักมันไม่ได้อะแล้วตัวของวายุเองอะต่อให้เปิดเผยได้เองครอบครัวก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา มันก็คือบาลานซ์กันทั้งสองตัวละครเหมือนกันว่าทั้งสองตัวละครเองก็มีปัญหาทั้งสองบ้าน แต่อาจจะเป็นปัญหาคนละอย่าง ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะ ถ้าแม่รู้ว่าคบกับตำรวจคบกันเอาจริงเอาจังเนี่ย คิดว่าทางฝั่งของวายุเองก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่น้อย กับถ้าแม่ยังไม่เปลี่ยนนิสัยนะยังเป็นแบบนั้นอยู่นะแล้วก็ลูกเขยรวยอย่าง มาออ นี้ นไล เนี่ย น์เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ลูกเขยรวยลูกเขยเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหามันจะจากครอบครัวมีแน่ทั้งสองตัวละครแน่นอนเลย ตั้งแต่แรกที่เขาปูมาตั้งแต่นั้นเขาก็เก็บรายละเอียดมาจนครบทั้งหมดรู้สึกว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ดี ประเด็นที่อยากจะพูดก็พี่ปอยก็ได้พูดไปแล้ว ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเรื่องของความรักของทั้งนั้นนะว่าlove at first sight อะไรอย่างเงี้ยแต่ความรักอาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งนู่นนั่นการสร้างตัวละครที่เป็นเนาะพระดีพระรองผู้ดีแสนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในซีรีส์อื่นๆของซีรีส์วายเนี่ยมีหรือเปล่าการสร้างตัวละครอย่างเงี้ยตัวละคร มี ที่แบบเนาะต่อให้แบบว่าดีไงเขาก็ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้แหละในวิถีและบทบาทตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยการวางบล็อกกิ้งที่ป๊อปว่าแหละสวยทุกช็อตจริงๆ แล้วก็ชอบวันนี้คือชอบฉากที่เขาไปนั่งคุยกันที่ไปแคม ไป ปิ้ง แค กัน มปิ้ง ชอบแล้วก็ชอบการคีปแอนเทคของสองคนเนี้ยการเล่นทั้งสองคนน่ะมันเล่นหมดเลยทั้งคู่อ่ะมันเล่นการคีปแอนเทคมันดีมากทั้งใช้คำพูด
จังหวะแล้วก็บอ ภาษาดี้ไอ้ body language ด้วยตรงเนี้ยมันครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วก็มันมีความเชื่อจริงๆว่าสองคนเนี้ยเขาคบกันแล้วก็เขารู้ใจกันจริงๆแล้วว่าไอ้คำว่าไม่มีอะไรหรอกเข้าใจนะแต่ฉันรู้นะว่าเธอไม่เข้าใจเธอไม่เคลียร์จริงๆหรอกอะไรอย่างไม่เงี้ยมีอะไรหรอกกี่โมงเออใช่ไหมบอกว่าไม่มีกี่อะไรหรโมงอกแต่ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็จะรู้ไงว่าอืมเขาก็เรียนรู้กันและกันมาคืออืมแบบเขาความสนิทน้ำเสียงการพัฒนาตัวละครตรงเนี้ยทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดว่าเขารู้น่ะเขารู้จริงๆว่าคิดไงอยู่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวละครได้พัฒนาความรู้สึกกันถึงได้เข้าใจแล้วว่าถ้าพูดว่าอย่างเงี้ยหมายถึงอย่างนี้แล้วก็ตอนช่วงแรกก็ต้องถามว่ามันมีความเป็นความที่แบบว่าเป็นมุมมองของเฟมินีนหรือเปล่าว่าตัวละครผู้หญิงก็ต้องเป็นคิดมากแต่จริงๆแล้ว ถ้าตัดตรงนี้ไปจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะเวลามีความรักมันก็ไออารมณ์ที่แบบว่าบอกว่าเข้าใจไม่มีปัญหาเนี่ยมันเกิดได้ทั้งทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะบุคลิกของผู้หญิง อืม ผู้ชายเองก็เป็น ผู้ชายที่ขี้งอนไม่มีหรอกมีนะโอ้ฉันแล้วโหคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็คือโดยรวมๆ EP นี้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบฉากแบบว่าเลิฟซีนก็ดีงามเนาะมิเชลเฟเฟอร์มาเองอะไรอย่างเงี้นี่ยกำลังแบบจะแซเท่วว่าที่เธมากอพูดถึง body อืม language ดีมากๆคือซีนนี้ใช่ไหม แรงมา ไม่กใช่ ไม่ใช่ไม่มีใช่โรลเพลย์เออเหรอเออมีโรนะคอสเพลย์ เพลย์เหรอคอสเพลย์ดีงา role ม play ชอบมากดีงามชอบมากชอบดีก็มันก็ไม่ได้แบบเหนือความคาดหมายเพียงแต่ว่าเขาถ่ายทอดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็น็อกเหมือนกันนะในบางจุดที่เขาแบบฮุกเข้ามาเนี่ยทั้งนั้นที่แบบว่าเราก็คาดว่าเดาไว้แหละว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนรีแอคทุกคนก็พูดว่ามันจะเป็นโรลเพลย์หรือเปล่ามันจะเป็นคอสเพลย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะที่มันฮุกเข้ามาเปิดตัวเข้ามาในจังหวะที่เขามาปุ๊บเนี่ยมันแบบเราไม่ได้ expect ว่าจะเป็นจังหวะตรงนั้นเราไม่ได้ เหมือน expect กับตอน ชุดแบบนั้นไง เออแล้วก็จังหวะตอนที่ปิดอย่างเช่นตอนที่จูบกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็นะมันก็นะฮุกเข้ามาเลยตัวละคนดูก็ล้มไปเลยจ้ะดีจังหวะมันดีงามส่งดี ต่อให้ลูกบ้างจ้ะอืม EP นี้มันคือกลางมันมีผมไม่รู้ว่ามันกี่ EP นะ12ปะใช่ไหม12ลูกมันก็ผมว่าเขาวางไว้แล้วล่ะคุณเป๊ปแล้วก็จังหวะมันคือ EP 6เนอะคือกลางเรื่องพอดีแหละความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันคือความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแล้ว มันก็เหมือน EP นี้เรามานั่งดูคนแล้วเขารักกันอะบางทีฉันก็รำคาญตัวเองเหมือนกันนะว่ากูมานั่งทำไมตรงนี้ ดูแล้วเหม็น ตั้งแต่ฉากโอ้ตายแล้วให้กุญแจห้องกุญแจเฮิ่งโอ้ฮัลโหลย จริงฮะโรยจริง มากแล้วก็คือมันเกิดมันเราได้เห็นคนที่เขาเพิ่งเริ่มเป็นแฟนกันเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะมันก็จะมีความอินเลิฟมากกว่าช่วงอื่นๆอยู่แล้วฉันขอใช้อนุญาตคำพูดขออนุญาตแทรกนิดเดียว อ่ะช่วงใหม่ๆช่วงโปรโมชั่นถ้าเป็นภาษาโบราณเขาจะเรียกว่าอะไรภาษาข้าวใหม่โบราณ ปลามัน อ้าวอันนั้นมันซอฟต์ไปเขาเรียกขี้ใหม่หมาหอม ก็ตอนจริงนั้นไปใช้กับช่องล่างผมได้ช่องเดียว แต่อุ้ยแรงช่มาองล่างกดรที่จะมีโอกาสได้ใช้ ด็อกเตอร์เป็นพี่ที่ไม่ยอมนะเอาตรงไม่ผมคำต้องเปลี่ยนใหม่เป็นขี้ใหม่หมากินค่ะอืม ที่เก่าฝืดคอค่ะ ถูกต้อง คอแห้ง ๆแรงมากขออภัยค่ะต่เดี๋อไปยวก่อน ไม่ เผื่ เป็ อน ไร คน ไม่ อื่น เป็นไร เขาดูตอนกินข้าวกันอ ขอยู่ อภัย มาเข้าเรื่องกันต่อก็คือแบบเหมือนเราได้เห็นความรัก ซึ่งผมว่ามันเป็นอีพีที่คุณเป๊ปเขาตั้งใจแหละที่จะเสิร์ฟอะไรพวกนี้ด้วยแล้วเราก็คาดหวังว่าอยากจะดูอะไรพวกนี้ด้วยผมว่าแฟนคลับทุกคนของอัพภูมิก็คงแฮปปี้กับฉากพ่อแง่แม่งอนฉากอินเลิฟฉากที่เป็นความสัมพันธ์ของตัวละครซึ่งทุกคนคาดหวังอะไรเงี้ยที่ออกไปนอกสถานที่อย่างฉากแคมปิ้งเนี้ยที่เมื่อกี้ผมว่าทุกคนทัชตอนแรกผมยังมองในว่าของในเรื่องของการคือคู่เนี่ยเขาเป็นคู่ที่พูดจากันไม่เยอะ โดยเฉพาะกริดจะเป็นคนพูดน้อยประโยคสองประโยคแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมก็หรือเขาตอนแรกไม่เข้าใจว่าอัพทำไมเล่นแบบนี้ทำไมมีแบบอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่พอมันอ๋อพอเริ่มดูขึ้นมาคาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนี้จริงๆในเรื่องแล้วเวลาคำพูดของกริดอะน้อยจริงนะแต่เข้าใจแล้วมันส่งผลมันคือมันรับรู้ได้เลยว่าเขาหมายความว่าอะไรที่เขาสื่อออกมาอะไรเงี้ยอย่างฉากที่ผมแบบแต่ถ้ากลับไปดูรีแอคก็จะเห็นรีแอคพี่ปอนในฉากแคมปิ้งที่ตอนเขาพูดเรื่องความรักกันอะที่ปอนปิดหน้าไปแล้วฉันก็รู้แล้ววาเกิดอะไรขึ้น
คือคำพูดมันคำพูดมันง่ายมากเลยนะมันเป็น simple word มากๆเดี๋ยวทุกคนไปลองดูรีแอคว่าเขาพูดว่าอะไรผมก็จำท่อนประโยคเต็มไม่ได้เนอะแต่ว่าผมก็ว่าทุกแค่คน โกรธไปแต่พี่ก็จะง้ออะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นเรื่องที่แบบมัน simple word แต่ว่ามัน impact แล้วอืมันมเข้าใจเลยอ่ะไม่ต้องมีการประดิษฐ์ประดอยคำพูดพรรณนาโวหารไม่ต้องอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ของคนจริงอืๆซึ่งเอาจริงมพอมานั่งกว่ามองย้อนเนาะว่าอ่ะละครบางเรื่องที่เราเคยดูแต่ก่อนที่แบบกว่าจะโกรธกันได้กว่าจะรักกันได้อาจจะใช้เวลาประมาณ1 ตอนไปแล้วหรือ3 วันไปแล้วก็มีอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเนี้ยด้วยความที่โลกปัจจุบันเนาะ ความเป็นจริงมันคืออย่างเงี้ยคนเราบางคนเราไม่พูดกันเยอะเพราะหนึ่งมันเวลาเราไม่ได้มีให้กันเยอะการพูดสั้นไม่ได้หมายว่าความว่าพูดหรือไม่ได้ใส่ใจแต่พูดสั้นและได้ใจความผมว่ามันอิมแพกมากกว่าด้วยซ้ำซึ่งตัวละคร2 ตัวเนี้ยโดยเฉพาะตัวกริดอะทำให้ผมเห็นรู้สึกว่าว่ะนี่แหละมันคือมนุษย์จริงๆที่มันแบบก็เนี่ยก็พูดอย่างเงี้ยแหละก็เข้าใจนี่ถูกไหมอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบนี้ก็เลยพูดแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่เข้าใจก็จะพูดแบบนี้อีกเหมือนเดิมแต่ก็ประโยคเดิมนั้นไม่ได้ต่างหรอกอะไรเงี้ย ก็คือความสั้นๆแต่เป็น simple word ที่เข้าใจได้เนี่ยส่วนตัววายุก็อาจจะเป็นด้วยความที่เด็กกว่าเนาะแล้วสิ่งที่น้องภูมิเล่นออกมาคือมันก็จะมีความฟุ้งของมันอะและด้วยดีเทลที่เขาเล่นฟุ้งอินเลิฟมันดูตัวเล็กตัวมันมันครบรสจริงๆสิ่งที่ภูมิเล่นออกมาฉากที่งอนก็คือเราก็รู้แล้วว่างอนน่ะแต่ไอคนที่ง้ออ่ะมันก็ง้อจริงๆนะมันไม่ใช่แบบว่าแกล้งง้ออะไรเงี้ยและเวลาคนที่ง้อแล้วงอนเนี่ยมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบในฉากที่ กริดอยู่กับโรสแล้วก็งอนวายุอ่ะเราก็จะรู้ว่าอันนั้นก็พ่นแบบเป็นสิ่งที่แบบไม่เคยพ่นกับวายุแต่ว่าพ่นกับเพื่อนตัวเองได้คือเราเห็นคาแรคเตอร์ที่มันค่อนข้างชัดเจนของทั้งคู่ในอีพีนี้และแม็กนอกจากเรื่องความรักที่เราเห็นแล้วเนาะตั้งแต่รักตำรวจ101อะไรเงี้ยข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4คืออีพีเนี่ยเหมือนเป็นการไล่เรียงลำดับความรัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันว่ากันไปอย่างเงี้ยเราได้เห็นพัฒนาการของทั้งคู่ และนอกเหนือจากพัฒนาการก็ยังได้เห็นเอ่อสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นปมของทั้งคู่จริงๆอะไรเงี้ยในเรื่องของแต่ผมว่ารู้สึกว่าการเปิดปมพวกเนี้ยตั้งแต่แรกอ่ะมันตอนแรกๆคิดว่าเวลาดูซีรีส์มาเนาะเปิดปมหลังหรือเปิดปมช้ากว่าแต่ก่อนผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันจะดีกว่าแต่เดี๋ยวนี้คือเรารู้ปมตั้งแต่แรกแต่ว่าวิธีการแก้ปมเนี้ย เขาจะแก้อย่างนี้ยังไงวิธีการคลี่คลายผมว่าตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกันก็เลยหลังๆก็ดูซีรีส์ไม่จำเป็นเปิดปมมาตั้งแต่แรกก็ได้เนี่ยแต่ว่าเราจะต้องดูวิธีการแก้ไขปมเนี้ยกับของตัวละครกับแนวทางของผู้กำกับว่าเขาจะนำพาเราไปในแบบไหนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นจุดเป็นการเสเดินเรื่องอีกแบบน่ห์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจใช่อืมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าEP นี้อย่างที่เจมส์บอกครบรสเลิฟแอ t เฟิร์สไซส์ของพี่ปอนผมก็ประทับใจเหมือนกัน กับพี่ป๊อปนี่ก็เรื่องเราลืมกันเนาะเมื่อกี้ก็คือเรื่ององค์ประกอบศิลป์ต่างๆหรือว่าการถ่ายดีบล็อกกิ้งดีจริงๆดีงามมากแล้วก็ชอบการที่แบบแสงแฟร์ข้างหลังทุกอย่างละลายไปหมดใช้เล่นเลยวะ ไปปิงปอง เอประมาอณ300 สายก็ต้องพาดมา อืม แต่ถูกต้อมันงแต่แบบเหม็นอันเดียวคืออันแรกเลยนางพีทนี่แหละ บูดแต่พูดถึง บูด EP นี้เล่นดีขึ้นนะดีหมายถึงว่าดีอ่าอ่าแบบว่ารับดีส่งได้แบบว่าดูแล้วพี่ปอนถึงอยากจะหยิบออกจากซีนไป แต่ฉันชอบคำว่าบูดมากบูด บูด อืม บูดมาก ดี บูด โดยเฉพาะฉากที่เจอกับผู้จัดการเนี่ยเพราะผู้จัดการเล่นแบบเล่นถึงไม่เล่นเลยผู้จัดการ แร พี่ก็เลยงดีงามมากเลยฉากนั้น แร พี่ก็เลย ง ฟุ้ง มา พรวดเลย แรงมาก แรงมาก แล้วเมื่อกี้คลิปแฮงเกอร์ของอีพีนี้ก็ดีนะ โอ้โหที่สุด ก็เราก็ต้องรู้ต่อว่าตกลงหลังจากจูบจะยังไงวะ แล้วก็จูบต่อหน้าทารกำนันทุกคนด้วยนะ แล้วแต่ละหน้าในฐานะกำนันคือหน้าแบบ เอ อย่าง อ นี้เวิร์กเหมือน ไม่ เราก็ เหมือนเรา โมโห แหละ จริงแต่ว่านี่จริงเดือดจริง อืม ก็โดยรวมก็เลยบอกว่าอีพีนี้มันเราเห็นพัฒนาการของความรักของเขาชัดส่วนใหญ่เนาะเมนหลักมันเป็นเรื่องนั้น แล้วก็การที่จะเปิดปมต่อไปว่า ทั้งคู่รู้แล้วว่าปมของแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็ อืม จะดำเนินเรื่องการแก้ปมนี้ยังไง ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ปมเล็กๆนะ คือมันเป็นปมที่1เกิดขึ้นแล้วกำลังจะเกิดซ้ำไหม ใช่ 2แล้วเป็น อืม ปมที่ใหญ่กว่าเดิม อืม เพราะอะไรวายุเป็นบาร์โฮสถูกปะ อื อื ม ม ค อาว าม ชีพเป็นอุปสรรคอีก อาชีพ อา เป็นอุ ชี ป พ สรรค ใช่ เพิ่มขึ้นมาด้วย โอเคจริง
ใช่ไหม ทุกคน คน ทุก ยุ ค คน นั้นก็ต้องบอกว่าคนเต้นกินรำกินเป็นอาชีพที่ไม่ดี จริง ใครจะมาเต้นกินลำกินบ้าเหรอ ว่านั่นสิคนโบราณ เดี๋ นี่ ยว คิด ก่อน อะไรเนี่ย เดี๋ยว เต้น เมื่อกี้ รำกินเนี่ย เมื่อกี้มองตัวเองในซูมเอ้ยกูเต้นเหมือนแม่กูเหมือนกันนะ แรงมา มีแม่ช่วง ก ข้างๆเลยเหรอ ใช่ แร เอ๊ะ ง ทำไม เว กู อ เต้น ร์ คล่อม แพงมาก กูเต้นคล่อมจังหวะวะ จังหวะอยู่ตรงไหนก่อน เลิศ จะ เลิศ จะใช้ครอบจังหวะตรงไหนก่อน เลิศ น่า เลิศ อายมากค่ะ จังหวะคือ จังหวะ จังหวะคืออะไรก่อน นี่ ข้างบนไปขวาข้างล่างคุณจะไปซ้ายแต่นางไปขวาด้วยกันได้หมดอย่างนี้ ไปหมดเลย เก๋จะตายทำไมมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่สนิทกับร่างกายแล้วจะเป็นยังไงทำไม ถูก แล้ว ต้องนี่แหละ ความสามารถแยกร่าง การเทตะวันตัวจริงจ้ะ อุ๊ย อุ๊ย เคลมเหรอ เคลม เคลมเหร ตัว อ เองมาก เคลม ทุกคนคือพี่จริงๆแล้วว่าพี่จำได้แล้วคือพี่อยากจะพูดซีนนั้นซีนที่ออฟพูดถึงก็คือแต่ซีน ใช่ผมคิดว่าพี่ปอนน่าจะพูดแหละ เพราะว่าโอ้โหมันทัชเนาะอันจริงคือส่วนตัวซีนนั้นตอนที่ดูรีแอคกับพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมฉากมันดูเป็นในฝันจังเลย ในฝันหรือแม้กระทั่งในการที่เราจะเรียกได้ว่าเป็น idealistic มันเป็นซีนที่มันโคตร idealistic เลย มันเป็นซีนแบบโอ้โหตายละแต่มันทำไมมันอยู่ในฝันได้ขนาดไฟโบเก้ออกมาดูแบบมันไม่มีมันเหนือจริงมาก มันไม่มีความเป็นจริงเลยในความเป็นแบบโลกมนุษย์ปัจจุบันเนี้ย คือแบบจะแสงแฟร์ได้ก็ต้องผ่านกล้องแสดงว่าไม่ใช่ตาเปล่าที่แท้จริงถูกปะยูไม่ได้เห็นแสงแบบนี้จากสายตาที่แท้จริงนั่นหมายความว่าการถ่ายทอดออกมาในมุมมองแบบเนี้ยมันคือความไม่จริง มันคือความเหนือจริง มันคือความเป็น idealistic มันมีความเป็นแบบว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นอะไรเงี้ยแต่บทมันเรียบง่ายและมีความเป็นจริงสูงสุดมาก มันดูประกอบกันแบบโหทำไมมันเล่นกันแบบขนาดนี้วะพอมันเจอภาพแบ็กกราวด์แบบนั้นน่ะเนอะที่มันแบบมันไม่จริงอ่ะแต่พอเจอบทแบบเนี้ยที่มันโคตรจริงเลยอ่ะมันเลยดูเป็นคอนทราสต์ที่มันโคตรจะสมบูรณ์แบบเลย แล้วมันทำให้เราเห็นนะว่าตัวละครเนี่ยต่างคนต่างเป็นโจรเพราะว่าเขาทั้งสองคนอ่ะพอตกลงเป็นแฟนกันนั่นหมายความว่าเขาต่างคนต่างยอมรับสถานะการเป็นโจรเพราะว่าเขาต้องการปล้นและการควบคุมการใช้ชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างจริงจังปล้นอะไรไปบ้างปล้นเสรีภาพในการตัดสินใจถูกไหมปล้นเสรีภาพในการควบคุมชีวิตตัวเองอ่ะเพราะว่าเห็นไหมในตัวละครเขาบอกกันเลยนะว่าแบบเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นเขาอยากให้เป็นอย่างนี้กับกี่โมงนั่นนู่นคือมีกฎนี่คือโจรนะเธอเพราะเธอกำลังปล้นเสรีภาพในการตัดสินใจของตัวละครอีกตัวหนึ่งแต่สองคนนั้นต่างคนต่างเป็นโจรเหมือนกันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ติดบ่วงความรักนั่นหมายความว่าคุณสมัครใจจะเป็นโจรก็เลยปล้นจูบฉากจบซะเลยอย่างเงี้ย นี่คือโจรนี่นี่คือการปล้นแบบการปล้นต่อหน้าทารกำนันเพราะว่าหลังจากมากนะคุณตำรวจอุกอาจมากเพราะอะไร ปล้นอย่างอุกอาจ อุกอาจจริงๆเพราะว่านางไม่ได้ปล้นแค่คนที่นางรักแต่นางกำลังจะปล้นการตัดสินใจของคนรอบข้างอีกต่อไปเพราะนี่ในงานที่เป็นโฮสต์ใช่แล้วแบบนี้มันเป็นการกระทำที่มีผลต่ออาชีพการงานนะใช่สูงสุดนะเนี่ยพี่ถึงบอกไงบอกว่าหูพอคนที่มันติดบ่วงความรักปุ๊บเนี่ยเมื่อหัวใจเรายึดโยงกับความรักหรือคนรักแล้วเนี่ยคือเราต้องยอมนะว่าจริงๆแล้วว่าเราต้องยอมรู้จักตัวเองแล้วนะว่าเราพร้อมจะเป็นโจรเพื่อปล้นการควบคุมชีวิตของเขาให้เป็นไปตามความสุขของเราไม่ทางใดก็ทางห พ นึ่ ยายาม ง จะให้คนอื่นมาปล้นแต่ไม่มีคนมาปล้นเราเลยนะ น้องเขาใช้นั้นเขาใช้ possessive pronoun การแสดงความเป็นเจ้าของ จริงซึ่งเอาเข้าจริงแล้วว่าเรื่องราวแบบเนี้ยมันจริงมากๆนะแล้วมันจะเป็นปัญหาแบบนี้เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมล์จะเป็นเรื่องของพีทปัญหามันเกิดจากการปล้นทำให้สูญเสียการควบคุมการตัดสินใจนี่คือการปล้นแต่พี่ชอบเพราะว่ามันโคตรจริงเลยแล้วมันต่อมันเชื่อมโยงไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะพี่เชื่อว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดจูบเนี่ย คือความอยาก จะเป็นปัญหาของต่อไปของ EP ต่อไปนี่ ถูกอยากครอบครองอยากแสดงจะเป็นเจ้าของถูกคือเพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันมีความ
มันมีความธรรมดาธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มากเลยเพราะว่าอยากให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงอย่างบทที่น้องภูมิพูดอ่ะ อืม โอ้โหบทเนี้ย บทนี้ มา ดี อืม น่า มันเขย่านะเอาต เล ร ย งๆ นะ เขา มีแฟนดีขนาดนี้เปิดตัวไม่ได้ผมรู้สึกไม่มั่นคง อุ้ย เนี่ย ชื่อ เนี่ย ความจำดี ขน มา ลุ ก กนะ เพราะมันเขย่าเรื่องราวเหล่านี้จริง ใช่ ๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เพราะมั ที่ น เรารู้สึกไม่มั่นคงเนาะ อืม โอ้โห ต่อให้มันมาตัวละครที่มาพร้อมกันนะถึงบอกว่าเลิฟ at first sight ก็จริงนะสองฝั่งของมายอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวละครถ้าเราดูจากไม่ใช่แบบว่าเพราะว่าเขาเป็นคู่กันนะ อืม ตัวละครอย่างวายุเองก็ต้องการคนอย่างเป็นตำรวจนั่นแหละที่เข้ามา ถู เพราะ ก ว่าเขาเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะฉะนั้นน่ะเขาต้องการคนที่เขาสามารถลีนออนได้ ถู และมีความ ก อุ่นและเป็นผู้ใหญ่มากพอ ใน ถู ขณะ ก ที่อีกคนหนึ่งอะมันอยู่ในเลเวลของเพื่อน อื เพราะฉะนั้น ม ตัวละครสองคนนี้ต่อให้มาเข้ามาพร้อมกันเป๊ะๆเจอกันพร้อมกันเป๊ะๆเนี่ยยังไงวายุก็ต้องเลือกคุณตำรวจอยู่ดี เขาไม่ได้ขาดไมล์ไง เขาขาดคุณตำรวจ ใช่เขาขาดคุณ เขาขาด ตำรวจ โจร เขาขาดคนที่ใหญ่กว่า อืม คนที่ใหญ่ เขา กว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาอื เขา ม ขาดโจรในคราบตำรวจ ใช่ อันนี้มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของพวกเราสี่ ใช่ คนทุกคน ครับ เอาจริงๆ เราอยากรู้จังเลยว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราได้มีโอกาสไปนั่งรีแอคกับน้องอัพน้องภูมิ อุ๊ย เขา ห จะ รือ ปล้น น้อง เรา แท็ ไหม บซี่อืม และคุณเป๊ปซี่คุณเป๊ปซี่อ่ะได้รับเรื่องแล้วว่ามาแน่ แต่น้องอัพน้องภูมิ เราก็จะมีโอกาสเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกันใน EP หน้านะจ๊ะเราได้มีโอกาสเป็นนั่งร่วมรีแอคชั่นกันนะจ๊ะเพราะว่าเขามีรวมพลด้วยอุ๊ปส์ I did it again โอเคทุกคนเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ขอให้การพูดการคุยของพวกเราในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน ดีไหมเธอก็เหมือนกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าเธอก็ต้องเอาเรื่องต่างๆที่เธอคิดจากการดูซีรีส์เรื่อง Love of สีลม EP 6 มาพูดมาคุยกับพวกเราเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นท้ายคลิปนี้ใต้คลิปนี้หรือว่าในโซเชียลต่างๆนะครับในแพลตฟอร์มอื่นใดๆก็อย่าลืมแฮชแท็กชื่อเราด้วยนะครับว่าปักกี้ชาแนลนะเราจะไปตามอ่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจบ แล้วก็ ไป ประทับใจด้วยที่ เพ จำ ราะ ได้ ว่า ว่ามีลูกบ้านคนหนึ่งชื่อคุณอุไรพงษ์หรืออาจารย์เนี่ยบอกว่าพี่ๆกลับมาแล้วเหรอเดี๋ยวจะไปแจ้งข่าวทุกคนทราบนะอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าเนี่ยจะไปแชร์ทุกช่องทางน่ารักมาก น่ารัก อืม แต่ว่าพวกเราโชคดีมากนะเราเหมือนเราวายุเหมือนกันเนาะ ใช่ เราเหมือน คนร วา อบ ยุเหมื ข้า อง นกัน ที่ มี ดี แต่มี แต่ คนรอบข้าง ไม่ ที่ คนรอบ บ้าน ข้าง ที่ดี คนรอบข้างที่นอกจาก 4 คนนี้นะ ก็มันจะบอกว่าเราพวกรอบข้างเราอะดี แต่ ดี พวกเรา เรา เอง 4 คนเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน จ้ะ แต่ว่าเรา4 คนเนี้ยรวมตัวกันได้และมาทุกครั้งนี้ได้ก็ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับ การกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อน อันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ ติ๊ง นะ ติ๊ง ครั ติ๊ บ งติ๊ง ขอบคุณมากไปกว่านั้นคือขอบคุณ VTV นะจ๊ะที่ผลิตผลงานดีๆแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทุกตำแหน่งหน้าที่เลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Love of สีลมนะครับ เพราะว่าโอ้โห เรามีความตั้งใจจริง ใช่ ใช่ จริงๆพวกคุณเจ๋ง เยี่ยม เอาครั จ บ ริง วันนี้ ๆ พวกเรา4 คนคงต้องลากันแล้วนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย